สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Little Pumpkin นะคะวันนี้ก็จะสอนวาดใบไม้อีกแบบเนาะเป็นfour leaves แล้วก็จะใช้ปากกาของ Tombow เหมือนเดิมนะคะก็ลองดูกันเลยเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ for leaf หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะอย่าลืมคอมเมนต์หรือติชมได้นะหรือถ้าเกิดใครอยากให้สอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ข้างใต้บอกได้นะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย